ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอชีวิตก็เหมือนฝันไปยามคิดว่าพี่พันจะจีบพี่โยสำเร็จไหมน่าจะนะก็คิดงั้นเพราะพี่โยก็ดูมีใจถูกไม่งั้นไม่ย้ายมาอยู่นี่หรอกโหจริงหรอจริงแล้วคนที่ชื่อจันจ้าคือใครอ่ะมารหัวใจพี่โยห้ามไม่เข้าใกล้พี่พันกับพี่โยอีกเด็ดขาดยุ่งเหยิงแฮะไหนใจคนนั้นอีกคนไหนไอ้สมชายของขนาดนี้ขอเลยแล้วกันไม่ต้องกลัวท่านโยฉันจัดการเองมีแรงแค่นี้เหรอท่านฮะเอาอีกเอาอีกพันดูน่ากลัวมากเลยฮะเวลาที่เขาเป็นแบบนี้ไม่เหมือนกับพันที่ผมรู้จักเลยฉันจะฆ่าท่านหากแตะท่านโยอีกจวนจะครบพันปีเดี๋ยวพวกเราก็ตายกันหมดใครกลัวตายวะมึงได้ตายก่อนครบพันปีแน่ว้าวท่านพันโกรธเลือดขึ้นหน้าแล้วสิถึงเรียกฉันว่ามึงท่านโยต้องระวังตัวเอาไว้นะเวลาท่านพันโกรธเลือดขึ้นหน้าเวลานั้นไม่มีใครเอาอยู่หรอกเขาอาจเผยทำตัวรุนแรงโดยไม่มีใครรู้ก็ได้ฉันกลัวล่ะขอโทษฉันไปล่ะฉันกลัวตายทำไงดีนะทำไงจะช่วยเขาเย็นลงได้วิธีนี้แล้วกันใกล้กันขนาดนี้หวังว่าพันจะคลายอารมณ์ได้นะกินตัวหอมๆนะวันนี้ผมให้ในพันหอมได้ตามสบายเลยท่านเอ่ยแล้วนะอื้อวันนี้ให้หอมได้เต็มที่เลยThank you.
นายพันนี่เมื่อยรีบไปที่ห้องฉันเฮ้ยเดี๋ยวกีตาร์พันเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวรีบไปที่ห้องฉันยามว่ามันนานไปไหมนานอยู่เราขึ้นไปดูกันไหมเผื่อมีอะไรไปไหนกันน่ะหรือว่าจะไปเดทกันอีกแล้วนะป่ะงั้นเราไปนอนกันเถอะไหนท่านว่าจะให้ฉันดมก็ดมไปแล้วไงมันยังไม่พอเลยท่านต้องนอนกับฉันราตรีสวัสดิ์นะนายพันอ้าวท่านโยจะไปแล้วหรอไม่อยากให้ผมไปใช่ไหมล่ะให้ผมอาบน้ำให้ไหมอาบให้ฉันเหมือนท่านตุ้ยได้โดนอาบน้ำรอเล่นหน้าไปละเดี๋ยวท่านโยฉันจะดูแลปกป้องท่านนะท่านไม่ต้องกลัวกลับห้องแล้วนะขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนนะอืมเออขอบใจนะแก้มใสฝันดีนะไม่เป็นไรค่ะฝันดีค่ะ
เล่นสงกรานต์กันท่านโยพันแบบเดิมต้องเป็นแบบนี้แหละแม้คนเมื่อคืนอาจจะดูน่ากลัวไปหน่อยก็ตามไม่ใช่ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญสาธุครับคุณยายสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณครับแข็งแรงแข็งแรงครับเนี่ยยายก็ยังงงอยู่นี่ก็ไม่รู้ได้เวลากลับมากินเลือดมนุษย์แล้วสินะท่านพันYes. มีคนฝากมาให้คุณพันธ์ครับแล้วนี่หิวปะไม่เป็นไรท่านโยฉันไม่หิวละนี่พันธ์กินอะไรไปอ่ะพันธ์เขาก็ปกตินะสมชายจันจ้าพันธ์สามคนเนี้ยพวกมึงคิดว่าคือคนไหนที่กินเลือดคนน้องครับพอไปโดนอะไรมาเวลาถูกเคี่ยวของแวมไพร์กัดปกติมันจะแห้งเองไม่ช้าที่ผ่านมานายพันไม่ได้กินแค่ต้มเลือดหมูตลอดชีวิตที่ฉันใช้ชีวิตมานั้นใช้ไปเพื่อที่จะรักเธอและก็หักห้ามใจไม่ให้รักเธอเพลินละเมอถึงเธอทุกยามค่ำ